Merry Christmas ครับ 오늘 저녁 행복한 시간이 됐습니까? ค่ำคืนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสำหรับทุกคนไหมครับ 예. 저도 행복한 시간이었습니다. สำหรับผมเองก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข 예. 우리가 이 예배당을 짓고 처음 크리스마스 행사를 하게 됐습니다. เป็นครั้งแรกที่เราได้จัดงานคริสต์มาสที่อาคารนี้หลังจากเราสร้างอาคารนี้เสร็จนะครับ 벌써 이 예배당이 적습니다. ซึ่งก็รู้สึกว่าที่นี่แคบเกิน 더 크게 지어야 될 것 같아요. สงสัยจะต้องสร้างใหญ่ 뭐 주차장도 뭐 한 30대밖에 될 수 없어가지고 รู้สึกว่าที่จอดรถตรงนี้จอดได้อยู่ประมาณ30กว่าคันตอนนี้ 너무 오늘도 뭐 주차장이 꽉 찼는데 วันนี้ก็เต็มไปแล้ว30กว่าคัน 너무 여러분들이 함께 이렇게 와주셔서 감사합니다. ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ 제가 이제 오늘 오전 예배를 방콕에서 드리고 ช่วงเช้าวันนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนมัสการที่นั่นนะครับ หลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จก็ได้เดินทางมาที่ชลบุรีครับ 오면서 영화를 하나 봤어요. ระหว่างที่เดินทางมาที่ชลบุรีผมก็ได้ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า For Unto Us นะครับ 누구를 위해서 그 제목 자체가 누구를 위해서 예수가 태어났다는 그런 내용인데요. ซึ่งหัวข้อในเรื่องราวในหนังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่ามีใครบางคนเกิดมาเพื่อเรานะครับ 그 이제 영화가 막 시작이 될 때요. ตอนที่ผมดูภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนแรกสุดตอนเริ่มเรื่อง 고통과 신음소리가 가득한 유대 베들레헴 땅에 ก็จะเป็นเรื่องราวที่บอกว่าในแผ่นดินยูดาห์ที่มีแต่ความทุกข์ทรมานและเสียงที่กำลังระห่มร้องไห้ 그 땅에 별이 하나 떴어요. มีดวงดาวดวงหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นบนท้องฟ้าครับ 지금까지 한 번도 볼 수 없는 빛나는 별이 유대 땅에 떴는데요. เป็นดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วมันเป็นดาวที่สว่างมากๆเกิดขึ้นบนท้องฟ้าในยูดาห์ 다른 별과 다르다. โอ้โหดวงดาวดวงนี้มันแตกต่างจากดวงอื่นมากเลย แล้วคนทุกคนก็เริ่มตกใจครับ 저 별은 메시아가 태어난다는 별 아니야? ดาวดวงนี้คุ้นๆนะเหมือนเคยมีคนบอกว่า ถ้ามีดวงเนี้ยจะมีพระเมสสิยาพระผู้ช่วยมา 그래서 저 별을 따라가 볼까? เราจะลองตามดวงดาวดวงนี้ไปดูดีไหม 저 별을 놓치면 안 돼. อย่าพลาดดาวนี้เลยนะ 그러면서 이제 여기 나오는 이 공방박사 세 사람이 별을 따라서 유대 땅 베들레헴에 가는 หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องที่คน3คนคือพวกโหราจารย์ตามภาพเนี้ยนะครับเขาจะเดินทางตามดวงดาวดวงหนึ่งไป 별 하나 ก็จะตัวตามดาวอันใหญ่ ๆ ที่ส่องสว่างในคืนนั้น 별을 따라서 ตามไปเรื่อยๆครับ 자, 이 별은 메시아가 태어난다는 그 신호와 같은 별이에요. ซึ่งดาวดวงนี้เนี่ยในสมัยนั้นเป็นสัญลักษณ์บอกว่ามีพระเมสสิยาหรือว่าพระผู้ช่วยให้รอดเกิดมานั่นเอง 이제 그때 당시 유대 땅은 노마라는 나라의 식민지였어요. สมัยนั้นประเทศยูดาห์หรือคนอิสราเอลเนี่ยเขาอยู่ภายใต้ประเทศโรมครับ 그래서 유대 사람들은 노마 왕에게 세금을 내야 돼요. แล้วคนยูดาห์ในตอนนั้นเนี่ยเขาจะต้องเสียภาษีให้กับประเทศโรมในตอนนั้น 어떤 사람은 세금을 못 내니까 บางคนจะต้องจ่ายภาษีแต่ไม่มีเงินจะจ่าย 그 노마 군인들한테 막 질질 끌려가잖아요. ก็จะโดนทหารโรมเนี่ยจับลากตัวออกไป 어떤 때는 막 밧줄로 팍 차고 บางคนก็จะโดนถีบครับ 팍 밀어 บางคนก็โดนผลัก 그 세금을 못 내는 그 사람이 끌려가는 것은 그래도 괜찮은데
คนที่จ่ายภาษีไม่ได้ก็จะโดนลากไป แต่เท่านั้นเนี่ยยังไม่พอคือมันก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นคนจ่ายไม่ได้ 근데 어떤 할아버지가요. แต่ก็มีคุณตาคนหนึ่งครับ 자기 재산 전부를 갖다 그 군인한테 세금을 내는 지금 받는 군인에게 드려도 자기가 낼 세금이 안 되는 거죠. เขาเนี่ยพยายามรวบรวมทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสารจะเป็นอะไรก็ตาม เก็บรวบรวมแล้วเอาไปจ่ายภาษี แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะจ่ายภาษีในครั้ง 이게 นั้น 내 재산 전부입니다. แล้วก็บอกกับทหารว่าเนี่ยคือทรัพย์สมบัติทั้งหมดของผมแล้ว 그리고 딱 드리니까 แล้วก็เอาให้ครับ 뭐 이게 뭐야 เฮ้ยเนี่ยเหรอทั้งหมดอะไรเนี่ย 던지고 แล้วก็คว้างทิ้ง 그때 딸이 막 달려와 가지고 แล้วขณะเดียวกันนั้นเองก็มีลูกสาวรีบวิ่งเข้ามา 아빠를 막 넘어져 있는 아빠를 막 일으키니까 พอเห็นคุณพ่อที่ล้มอยู่ก็รีบเข้าไปพยุงคุณพ่อให้ลุกขึ้น 로마 군인이 막 그 딸을 잡아서 끌고 가는 거예요. ทหารโรมจึงวิ่งมาจับผู้หญิงคนนี้และลากผู้หญิงคนนี้ออกไป 내 딸 하나밖에 없는 딸 잡아가면 안 돼요. อย่านะอย่าจับลูกสาวฉันจะมีลูกสาวเพียงแค่คนเดียว 내 생명과 같은 딸인데 잡아가면 어떻게 합니까? เป็นลูกที่เหมือนชีวิตของฉันเลย อย่าพาไป 막 딸이 막 질질 끌려서 가잖아요. ลูกสาวก็โดนลากไปครับ 그러면서 딸이 뭐 이미 끌려갔는데 ลูกสาวโดนลากเอาตัวไปแล้ว 딸을 향해서 딸 내 아야 나체라 하고 이제 부르는 거죠. ก็รีบตะโกนเรียกหาลูกสาวครับราเชลเรียกหาลูกสาว 이 못난 아버지를 용서해. ช่วยอภัยพ่อที่น่าเกลียดที่มันไม่เอาไหนคนนี้ด้วย 물론 딸은 용서를 하고 싶은데 ลูกสาวก็ให้อภัยพ่อแหละครับ 마음 깊숙한 곳에 แต่ส่วนลึกในใจ 그 아빠의 마음이 얼마나 고통스럽겠어요. ตัวคุณพ่อเองก็คงจะรู้สึกทุกข์ทรมานมากครับ 자기가 세금을 못 내 เพราะ 가지고 ว่าจ่ายภาษีไม่ได้ 딸이 종으로 팔려가잖아요. แล้วลูกสาวต้องโดนจับไปเป็นเฉลยเป็นทาสครับ 그때 그 아빠의 고통 얼마나 컸겠습니까? ในวันนั้นความเจ็บปวดของคนเป็นพ่อเนี่ยจะทรมานขนาดไหน 그러면서 그 할아버지가 그토록 바라는 게 하나 있었습니다. แล้วคุณตาคนนั้นเนี่ยเขาก็จะร้องแล้วเขาก็จะมีความหวังอยู่อย่าง 이 เดียว 죄를 어떻게 사함을 받을까? ข้าจะลบล้างบาปผิดนี้ได้ยังไงเนี่ย 내가 능력이 없어가지고 ข้าเนี่ยไม่มีพลังไม่มีอำนาจ 내 เลย 딸이 포로로 잡혀갔는데 ลูกสาวข้าจึงถูกจับไปเป็นเฉลย 하나님 이 죄를 용서해 주십시오. โอ้พระเจ้าช่วยอภัยให้ข้าด้วย 아무리 하나님을 불러봐도 แต่ไม่ว่าเขาจะร้องเรียกหาพระเจ้า 하나님이 대답이 없는 ก็รู้สึก 거죠. ว่าไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย 그러면서 이 할아버지는 메시아를 기다리는 แล้วคุ 거예요. ณตาคนนี้ก็เลยตะโกนร้องหาพระเมสสิยา 이 포로 생활 너무 고달픕니다. รู้สึกว่าการใช้ชีวิตเป็นทาสเป็นเฉลยเนี่ยมันทรมานมาก 언제 메시아가 옵니까? เมื่อไหร่ครับพระผู้ช่วยจะมา 그렇게 메시아를 기다리는 할아버지의 마음이 그 영화에 이제 있는데요. ในภาพยนตร์เรื่องนั้นที่ผมดูก็จะเห็นภาพของคุณตาคนหนึ่งที่ร้องเรียกหาใครสักคนหนึ่งมาช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย 그 할아버지에게 가장 큰 고통이 뭐였어요? ความเจ็บปวดความทุกข์สำหรับคุณตาคนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 자기가 능력이 없어서 เพราะตัวเองเกิดมาไม่มีอำนาจไม่มีพลัง 자기 딸이 팔려갔잖아요. แล้วลูกสาวก็โดนขายไป 이 죄를 어떻게 용서를 받나? แล้วความผิดอันเนี้ยเราจะได้รับการอภัยจากใคร 그 할아버지에게 가장 큰 คุณ 고통이었어요. ตาคนนี้ก็ทรมานและทุกข์มากครับ 저는 이제 그 영화를 이렇게 자세히 보면서 ผมดูหนังเรื่องนี้อย่างละเอียดครับ 내게는 가장 고통스러웠던 것이 뭐가 있었지? แล้วผมก็ย้อนกลับไปคิดดูว่าแล้วผมล่ะในชีวิตผมเคยมีเรื่องอะไรที่ผมเคยทุกข์หนักไหม 뭐 학교 다닐 때는 좋은 대학교를 들어가지 못해서 떨어졌을 때 그 고통, สมัยผมเรียนหนังสือก็เคยมีความทุกข์นะครับ ตอนผมอยากสอบเข้ามหาลัยดีๆ แล้วสอบไม่ติด 아버지 앞에 효도를 하고 싶었는데 เคยอยากเป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่กตัญญู 불효자가 된 그
그 어떤 고통, แต่ความทุกข์ที่เคยรู้สึกว่าตัวเองมันเป็นลูกอกตัญญู 이 죄를 어떻게 사함받나? ผมก็เคยคิดว่าแล้วผมจะล้างบาปนี้ได้ยังไง 내가 능력이 ผม 없어가지고 มันไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถ 아버지를 행복하게 해주지 ผม 못하는구나. ไม่สามารถทำให้คุณพ่อผมมีความสุขได้เลย 저도 젊었을 때 이런저런 죄의 고통을 많이 당하고 세상을 ส 살았습니다. มัยหนุ่มๆผมก็จะรู้สึกทุกข์กับหลายเรื่อง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีบาปหลายอย่าง 진짜 어떻게 하면 가장 행복할까? แล้วผมก็คิดมาตลอดว่าทำยังไงผมถึงจะมีความสุขที่สุดนะ 아버지도 행복하고 나도 행복하고 คุณพ่อก็มีความสุขเราก็จะได้มีความสุข 나는 좋은 대학교만 들어가면 행복할 줄 알았어. ผมเคยคิดว่าถ้าได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยดีๆ จะมีความสุข 진짜 열심히 공부해가지고 แล้วผมก็เลยตั้งใจเรียนมาก 이제 내가 원하는 대학교에 들어갔어요. ๆ จนได้เข้าไปในมหาวิทยาลัยที่ผมต้องการ 그러면 아버지를 행복하게 해준다고 믿었는데 แล้วผมก็เชื่อว่าแบบนี้จะทำให้คุณพ่อมีความสุข 근데 그걸로 아버지가 행복해 하시지 않는 거예요. แต่ถึงกระนั้นแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้มีความสุขเลย 저 역시 대학교만 들어가면 행복할 줄 ผมเองก็ 알았는데 เคยคิดว่าถ้าผมสอบติดมหาวิทยาลัยหนึ่งผมจะมีความสุข 대학교 들어와서 그걸로 행복한 건 아닌 거예요. แต่พอผมไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมันก็ไม่มีความสุขอะไรขนาดนั้น 돈 없는 사람들은 어떤 생각을 합니까? ตอนคนไม่มีเงินจะคิดยังไงรู้ไหมครับ 돈만 많으면 행복하겠지. คนไม่มีเงินจะคิดว่าถ้ามีเงินจะมีความสุข 그래서 돈을 많이 버는데요. แล้วก็เลยหาเงินเยอะๆครับ 부자가 돼도 แต่พอเรามีเงินเรารวยนะครับ 그걸로 행복할 수는 없는 เราก็จะรู้ 거죠. สึกว่ามีแล้วแต่ไม่มีความสุข 왜 그럴까요? รู้ไหมครับว่าทำไม 우리 인간의 마음에는요. คือในใจของคนเราเนี่ยนะครับ 마음 깊숙한 곳에 죄가 남아 있습니다. ส่วนลึกๆในใจเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าบาปอยู่ค 그 รับ 죄를 어떻게 사함을 받을까? แล้วเราจะล้างบาปนี้ได้ยังไงกัน 그게 นะ 가장 큰 고민이에요. แล้วอันเนี้ยครับคือความกังวลและความสิ่งที่เราจะต้องคิดแล้วมันแก้ไม่ตกที่สุดครับ 저도 그것 때문에 대학교 3학년 때 ตอนนั้นในตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยปีที่ 많은 갈등을 했어요. 3ผมก็มีความกังวลและลังเลใจเย 어느 อะ 날 도서관에 가서 공부를 하는데 มีวันหนึ่งเข้าไปที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยและกำลังอ่านหนังสือ 어떻게 하면 행복하게 살 수 있을까? ทำยังไงผมถึงจะมีความสุขนะ 진짜 돈이 많은데 행복이 없을 거야. ถ้าผมมีเงินเยอะๆจริง ๆ มันจะมีความสุขเหรอคงไม่ 내가 좋은 대학교만 들어오면 행복할 줄 알았는데 ผมเคยคิดว่าถ้าผมได้ติดมหาวิทยาลัยดีๆผมจะมีความสุข 지금 대학교 들어왔는데 แต่ผมไม่ได้ติดมหาวิทยาลัยที่ดีแล้ว 여기 행복이 없잖아. ก็ยังไม่มีความสุขอย่างที่คิด 그래서 내가 대학교를 졸업하고 ผมก็คิดว่าถ้าผมเรียนจบมหาวิทยาลัย 진짜 좋은 직장을 하다가 부자가 แล้วถ้า 됐다. ได้งานดีๆทำแล้วรวยขึ้นมาจริง 거기에 행복이 없다는 생각이 드는 ๆ ผมก็เริ่ม 거예요. ได้ข้อสรุปว่ามันก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี 그러면 내가 뭘 위해 살아야 되는 แล้วตกล 거야? งผมจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร 모르겠는 ผม 거예요. ก็หาคำตอบไม่ได้ 그래서 혼돈 속에 제가 살았던 시절이 있었어요. แล้วผมก็เลยสับสนมากๆครับ 근데 어느 날 จนมาวันหนึ่ง 친구하고 선배하고 진지하게 무슨 얘기를 오랫동안 하고 있었어요. ก็มีเพื่อนกับรุ่นพี่เนี่ยนั่งคุยอะไรอย่างเคร่งเครียดมากเป็นเวลานาน 저 사람들 무슨 얘기하는? เขากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่นะ 가서 들어봤어요. ผมก็ลองเข้าไปฟังดูข้าง 선배가 친구에게 질문을 했어요. ๆแล้วรุ่นพี่ก็ถามกับเพื่อนครับ 넌 오늘 죽으면 두렵지 않아? ถ้าหากว่าเธอตายวันเนี้ยเธอกลัวไหม 제가 그 질문을 옆에서 듣다가 ตอนนั้นผมฟังคำถามรุ่นพี่อยู่ข้าง 에이, 저 질문 하나만 하지. ๆผมก็คิดว่าโอ๊ยถามไปทำไม 죽으면 다 두려운 거 아니야? ใครก็ต้องกลัวทั้งนั้นแหละตายก็ต้องกลัวดิ 아니 세상에 죽음을 두렵지 않을 사람이 누가 있겠어? ในโลกนี้จะมีใครที่ไม่กลัวความตายกันล่ะ 저는 그런 생각을 하고 있었는데 ตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นครับ 선배는 대답했어. แต่รุ่นพี่ก็บอกว่า 난 오늘 죽어도 두렵지 않아. ฉันน่ะต่อให้ต้องตายวันเนี้ยก็ไม่กลัวไม่เป็นไร 깜짝 ผมก็ 놀랐어. ตกใจมากครับฮะ 저런 말을 어떻게 할 수 있을까? เฮ้ยรุ่นพี่พูดงี้ได้ไง 오늘 죽으면 두렵지 않다고? ไม่กลัวเหรอวันนี้ถึงตายวันนี้ก็ไม่กลัวเหรอ 에이, 저 선배는 거짓말하는 แหม 거야. รุ่นพี่คนนี้โกหกแน่ 이 세상에 어떻게 그렇게 말할 수 있는 사람이 이 세상에 어디가 โอ้ย 있어? คงไม่มีหรอกในโลกเนี้ยคนที่จะพูดอย่างนี้ได้เนี่ย 저는 뭐 저하고
얘기하는 거 아니었기 때문에 가만히 그냥 듣고만 있으면서 이런 생각을 했습니다. ผมก็นั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละครับแล้วก็นั่งฟังอยู่เฉยๆเพราะว่าเขาไม่ได้ถามผมเขาคุยกันอยู่สองคน 또 선배는 친구에게 질문을 หลังจากนั้นรุ่นพี่เขาก็ถามกับเพื่อนอีกรอบหนึ่งครับ 넌 죄인이야 의인이야? เธออะเป็นคนบาปหรือเป็นคนชอบธรรม 네 마음은 더러워 깨끗해. ใจเธออะมันสกปรกหรือสะอาด 너 거룩해 아니면 너는 더러워? เธออะบริสุทธิ์ไหมหรือว่าเธออะสกปรก 그 질문을 선배가 또 친구에게 하는데 รุ่นพี่คนนี้เขาถามกับเพื่อนครับ 저는 속으로 대답을 ผม 했어요. ก็ตอบอยู่ในใจ 아니 세상에 거룩한 사람이 어디가 โอ้ 있어? ยในโลกนี้จะมีใครบริสุทธิ์ล่ะ 아니 세상에 의로운 사람이 어디가 โอ้ย 있어? ในโลกนี้ใครจะเป็นคนที่ชอบทำไม่มีบาปเลยล่ะ 다 죄인이지. ทุกคนใครก็มีบาปทั้งนั้นแหละ 저는 그렇게 생각하고 있는데 ผมก็ยืนคิดอยู่อย่างนั้น 선배는 대답했어. รุ่นพี่เขาก็ตอบขึ้นมาว่า 난 의롭다. ฉันน่ะชอบท 어? 어떻게 그렇게 ำ 말해? ฮะพูดอย่างนั้นได้ไง 난 거룩해. ฉันน่ะบริสุทธิ์ 죄가 하나도 없어. ฉันน่ะนะไม่มีบาป 내 เลย 마음은 깨끗해. รู้ไหมใจฉันน่ะมันสะอาดมากเลย 난 그 소리를 듣는데 ผมได้ยินรุ่นพี่พูดอย่างนั้น 이제 화가 나요. แล้วผมก็โมโห 막 친구라면 한 주먹으로 คือถ้า 때려. เป็นเพื่อนผมคงเคกหัวไปทีนึงละ 어떻게 저런 말을 하는 거야? คิดในใจว่าโอ้โหพูดงี้ได้ไง 너 그날 화가 났어요. วันนั้นผมโมโหรุ่นพี่ครับ 근데 다시 생각해봤어요. แต่ผมก็นั่งคิดอีกรอบหนึ่ง 저 선배는 진짜 저게 저 어디서 나오는 말이야? เฮ้ยรุ่นพี่เขาพูดงี้ได้ไงเขาพูดได้ไงอ่ะ 나는 그런 말 못하잖아. เพราะว่าผมพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับ 똑같이 세상을 사는데 แต่ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เหมือนกัน 저 사람은 오늘 죽어도 두렵지 않다고 แต่ 하고 คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาตายวันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้กลัวความตาย 자기는 마음이 깨끗하다고 แล้ว 하고 เขาก็บอกว่าใจเขาว่าสะอาด 죄가 하나도 없다고 แล้วเขาก็บอก 하는데 ว่าใจเขาไม่มีบาปเลย 어떻게 저렇게 ผม 말할 ก็ 수 คิด 있어? ในใจว่าเขาพูดได้ยังไง 저는 그때까지만 해도 จนถึงตอนนั้นผม 교회를 나가본 적이 한 번도 เป็นคนที่ 없어요. ไม่เคยไปโบสถ์เลยสักครั้งในชีวิต 예수라는 말도 몰라요. แล้วผมจะไม่รู้จักคนที่ชื่อเยซูเลย 저는 선배한테 แล้วผม 물어봤어요. ก็เลยถามกับรุ่นพี่ครับ 선배님 รุ่นพี่ครับ 어떻게 그렇게 말할 수 있죠? รุ่นพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงครับ 난 예수님을 믿어. เขาก็พูดกับผมว่าเพราะว่าฉันจะเชื่อพระเยซู 예수님이 그렇게 해줄 수 있는 거예요? เอ๊ะคนชื่อเยซูเนี่ยเขาทำอะไรอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ 그래. เขาก็บอกใช่ 예수라는 이름은 คำว่าเยซูเนี่ย 그게 히브리 말인데 มันเป็นภาษาฮีบรู 무슨 뜻인 줄 รู้ 알아? ไหมแปลว่าอะไร 저희 백성을 저희 죄에서 구원할 แปล 자야. ว่าเป็นผู้ที่จะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความบาป 병들면 누가 필요합니까? ถ้าเราป่วยเราต้องการใคร 의사가 필요해요. เราป่วยเราต้องการหมอ 죄인은 누가 필요합니까? แล้วเธอคิดว่าคนบาปต้องการใคร 예수가 필요하다는. นั่นแหละต้องการคนชื่อเยซู 나는 처음으로 그런 얘기를 ผมเพิ่งเคยฟังแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย 저분이 살아가는 세계하고 เฮ้ย คนนี้เหมือนคนเนี้ยที่เขาอยู่ตรงเนี้ย 내가 살아온 세계 กับเราที่อยู่ตรงนี้คือโลกของเราทั้งสอง 전혀 다른 รู้สึกเหมือน 세계구나. อยู่คนละโลกกันเลย 나는 깊은 어둠 속에 ผมรู้สึก 살아왔는데 ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในความมืดมิดมานาน 근데 저분은 ส่วนอีกคนหนึ่ง 거룩한 곳에 밝은 빛 가운데 살고 있는 รู้สึกว่า 거예요. เขาอะอยู่ในที่ที่สว่างอยู่ที่ที่สะอาดบริสุทธิ์ 저분이 가지고 있는 마음 저도 갖고 แล้วผมก็ 싶다. เริ่มคิดว่าผมก็อยากมีอะอยากได้อะแบบเนี้ย 그래서 제가 처음 교회에 แล้วนั่น 갔어요. ก็คือครั้งแรกในชีวิตที่เริ่มไปโบสถ์ครับ 여러분도 오늘 처음 교회에 오신 분들도 계시는데 ผมเชื่อว่าในที่นี้ก็มีหลายท่านครับที่แบบเพิ่งเคยเดินเข้าโบสถ์เป็นครั้งแรกนะครับ 왜 예수님을 믿어야 되는가? แล้วทำไมต้องรู้จักเชื่อพระเยซูอะไรอย่างนี้ 예수님 외에 우리 죄를 사해 줄 분은 이 세상에 더와 아무도 없다는 겁니다. ในโลกเนี้ยนะครับ
ไม่มีใครสักคนเดียวเลยนะครับ นอกจากพระเยซูเนี่ยที่จะมาช่วยไถ่บาปหรือล้างบาปหรือตายแทนบาปของเราไม่มีเลยในโลกนี้ครับ 그래서 이 포언투어스 영화에서도 ผมดูหนังเรื่องที่ชื่อว่า For Unto Us 그 늙은 할아버지가 คือเห็นคุณตาคนหนึ่งที่แก่มาก 세금을 내야 되는데 เขาจะต้องจ่ายภาษี 세금을 못 내가지고 เขาจ่ายภาษีไม่ได้ 자기 딸이 팔려갔잖아요. แล้วลูกสาวก็โดนเขาขายไป 이 죄를 어떻게 사함 โอ้ย 받을까? ทำไงดีบาปของฉันจะลบล้างยังไงดี 이 사함 받을 수 있는 유일한 แต่ 길은 วิธีเดียวเลยที่จะได้รับการล้างบาป 내가 นี้ 메시아를 만나야 돼. คือเจอพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเอง 야, 그 메시아가 언제 오나? แล้วเขาก็รอเมื่อไหร่จะมานะพระผู้ช่วยให้รอดพระเมสสิยา 그 메시아만 그분이 기다린 แล้วเขา 것처럼 ก็รอคอยให้พระผู้ช่วยนั้นคือพระเมสสิยามา 우리 인간들은요. เช่นเดียวกันครับคนเรา 다 죄에 빠졌어. ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่จมอยู่ในบาปเหมือนกันหมดครับ 깊은 바다에 빠져 있으면 เหมือนเราจมอยู่ในทะเลมหาสมุทรลึก 뭘만 기다리겠어? ๆ แล้วเราจะรออะไรกัน 누가 ครับ 나를 구원해 줄까 올 배가 있나? เราอยู่กลางมหาสมุทรเราก็จะรอว่าเมื่อไหร่จะมีใครมาช่วยมีเรือสักลำผ่านมาแถวนี้ไหม 그것만 기다리죠. เราจะรอใครสักคนผ่านมา 그것처럼 เหมือนกันครับ 우리 인간들은요. เหมือนชีวิตของคนเรา 다 죄에 빠져 있기 때문에 เหมือนเราจมอยู่ในบาปมหาสมุทรบาปทั้งหมด 거기서 구원해 줄 수 있는 분은 예수님밖에 없다는 แล้ว 거예요. ใครสักคนที่จะช่วยเราจากตรงเนี้ยมีอยู่คนหนึ่งคือคนที่ชื่อเยซูมีแค่คนเดียวเลย 저도 23살 때까지 ผมตอนอายุ 23 예수님을 몰랐어요. ก่อนหน้านั้นผมไม่เคยรู้จักคนชื่อเย 근데 ซูเลย 제 마음 깊숙한 곳에서 แต่ส่วนลึกๆในใจผม 그 메시아를 기다리고 있었습니다. ผมเหมือนรอคนคนหนึ่งมานานเหมือนกัน 그 할아버지가 메시아가 오기를 그렇게 기다렸던 เหมือน 것처럼 คุณตาคนนั้นที่เขารอใครสักคนมาช่วยเขาพระเมสสิยาใครก็ได้มาช่วยฉันที 아 나도 그 할아버지처럼 메시아를 그렇게 기다리고 อ๋อเหมือน 있었구나. กันผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยรอพระผู้ช่วยรอดพระเมสสิยาคือใครมาช่วยฉันหน่อย 그런다 그렇게 기다리던 그때 และในเวลานั้นที่กำลังรอและรออีกในวันนั้น 그 메시아가 태어난 거예요. เป็นวันที่พระเมสสิยาได้เกิดในโลกนี้ตอนนั้นครับ 그래야 그 메시아가 태어났다는 소식을 듣고 แล้วพอคุณตาได้ยินว่าคนพระเมสสิยาพระผู้ช่วยเนี่ยเกิดมา 그 베들레헴까지 그 할아버지가 막 가는 คุณตาก็เลย 거예요. รีบไปเดินทางไปที่เบธเลเฮม 그 메시아가 태어난 걸 보기 위해서 เพื่อที่จะไปดูพระเมสสิยาคือพระผู้ช่วยเนี่ยมาเกิดมา 그 할아버지가 แล้วคุณตาคนนี้ 예수님이 메시아가 태어난 그곳을 딱 와서 메시아를 딱 보고 พอเห็นพระเยซูที่เกิดมาตรงนั้นเห็นพระเยซูปุ๊บ 내 생에 메시아를 볼 수 있다니 เขาก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ในชีวิตของฉันได้เห็นพระผู้ช่วยเหรอเนี่ย 그토록 기다렸던 메시아를 내가 이제 보는구나. โอ้พระผู้ช่วยที่เรารอคอยมานานฉันได้เห็นแล้ว 이제 죽어도 อ๋อ 좋다. ฉันตายตอนนี้ก็ไม่เป็นไรละ 나같이 행복한 사람이 이 세상에 어디가 있나? ไม่มีใครในโลกนี้ที่มีความสุขเท่าเราแล้ว 그 할아버지가 뭐가 행복했어요? คุณตาคนนี้เขามีความสุขเรื่องอะไรครับ 돈이 많아가지고요. เขามีเงินเยอะขึ้นเหรอ 좋은 ครับ 집에 살았어요. หรือเขามีบ้านดีๆเหรอครับ 뭐 다시 결혼했어요. หรือเป็นเพราะเขาได้แต่งงานใหม่เหรอครับ 그게 행복이 아니고 นั่นไม่ใช่ความสุขเลย 내 생에 메시아를 볼 수 있다니. แต่การที่ในชีวิตของฉันมีโอกาสได้เจอคนที่มาช่วยฉันคือพระผู้ช่วย 나같이 행복한 사람이 이 세상에 어디가 어. 있나? ไม่มีใครที่จะได้มีความสุขเหมือนเราในโลกนี้แล้ว 나 오늘 죽어도 좋다. โอเควันนี้ตายก็ได้แล้ว 이런 마음을 가지고 있는 คุณตา 거예요. คนนี้เขามีใจอย่างนั้นครับ 저도 생각해봤어요. วันนั้นตอนนั้นผมก็เลยลองคิดครับ 그래, 내가 죄에서 빠져서 살았어. ใช่ ผมก็เคยใช้ชีวิตจมอยู่ในบาป 이 죄에서 어떻게 벗어날 수 แล้วผมก็เค 있을까? ยคิดว่าผมจะหลุดจากบาปนี้ได้ยังไง 내가 지옥에 가면 어떻게 하지? ถ้าผมตกนรกจะทำยังไง 그렇게 두려워하고 있다가 ก็เคยหวาดกลัวครับ 어느 날 교회에 갔습니다. จนวันหนึ่งมีโอกาสได้ก้าวเข้าไปในโบสถ์ครั้งแรก 그 목사님이 성경을 폈어요. อยู่ดีๆอาจารย์เขาก็เปิดพระคัมภีร์ 이 성경을 자세히 봐봐. แล้วเขาก็บอกว่าลองดูในนี้สิ 예수님은 우리의
과거 죄만 용서한 분이 아니야. คนชื่อเยซูเนี่ยนะเขาไม่ได้ล้างบาปเฉพาะบาปอดีตนะ 앞으로 죄 짓는 죄는 또 짓고 또 용서 빌고 회개하고 그런 게 아니야. บาปที่เราทำในอนาคตอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะต้องไปล้างอีกล้างใหม่อภัยใหม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ 매일 죄 짓고 또 회개하고 그런 예수님이 아니야. พระเยซูไม่ใช่ผู้ที่แบบทำแล้วก็ล้างใหม่ทำแล้วสารภาพใหม่ทำแล้วอะไรอีกไม่ใช่กลับไปกลับมาหรือทำซ้ำไปซ้ำมา 사람들은 예수님을 정확히 믿지 못하고 เป็นเพราะคนมากมายไม่รู้จักพระเยซูอย่างชั 말씀을 ดเจ 믿지 น 못하니까 แล้วไม่เชื่อพระคำที่เขียนไว้ 그런 생각 속에 빠지고 ก็เลยไปคิดเองเองหรืออยู่ในความคิดตัวเอง 그런 종교 속에 빠질 때가 หรือ 있는데 บางคนแค่อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าศาสนาเท่านั้น 근데 성경을 정확히 믿으면 แต่อาจารย์บอกว่าถ้ารู้พระคำอย่างชัดเจน ถ้าเชื่อในตามพระคัมภีร์ 그런 의심이 사라져. ความสงสัยของเธอจะหายไป 그런 두려움이 사라지는 ความกลัวเธอ 거야. จะหายไป 그러면서 성경을 딱 펴줬어. แล้วเขาก็เปิดพระคัมภีร์ให้ผมดู 이사야 38장 ตอน 17절. นั้นเปิดเป็นอิสยาห์บทที่ 38 ข้อที่ 17 ครับ 없어서 내게 큰 고통을 준 것은 เขียนไว้บอกว่านี่แน่เพราะเห็นแก่สวัสดิภาพของข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงมีความขมขื่นมากยิ่ง 나에게 평안함을 주려 하려고 แต่พระองค์ทรงรักชีวิตของข้าพระองค์ 나의 모든 죄는 บอกว่าเพราะพระองค์ทรงเหวี่ยงบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์ 주의 등 뒤에 던져졌다. ไว้เบื้องพระประสดางคือที่บ่าที่หลังของพระองค์ 어? 깜짝 놀랐어. ผมอ่านแล้วก็ตกใจเฮ้ยอะไรอ่ะ 내 모든 죄가 บอกว่าบาปทั้งสิ้นของผม 예수님 등 뒤에 옮겨졌다고? ถูกโยนถูกเหวี่ยงไปที่หลังของคนชื่อเยซู 이게 진짜야? ผมก็เฮ้ยจริงเหรอเขียนไว้อย่างนี้เหรอ 깜짝 놀랐어요. แล้วผมก็ตกใจมาก 동방 박사들이 별을 보고 깜짝 놀라는 เหมือนพว 것처럼 กโหราจารย์ทั้งสามที่เห็นดาวแล้วตกใจ 내 인생에서 가장 놀랬던 것은 ในชีวิตผมนะครับ ครั้งที่ผมเคยตกใจที่สุดในชีวิต 여기 이렇게 คือ 기록됐어요. เฮ้ยเขียนไว้อย่างนี้จริงๆเหรอ 내 모든 죄가 예수님의 등 뒤에 넘어갔대요. บอกว่าบาปทั้งสิ้นคือบาปทั้งหมดนะครับของผมย้ายไปอยู่หลังพระเยซู 나는 어떻게 생각했어? ผมเคยคิดว่า 내 죄는 내가 짊어졌지 เอ้ย 뭐. บาปเราก็แบกเราก็ต้องได้รับใช้กรรมของเรา 내가 เอ 이거 ง 초초의 밥 해야지 เอ้ยเราก็ 뭐. ต้องชดใช้บาปตัวเองเนี่ยแหละ 내가 플러이 녹도 해야지 ผม 뭐. ก็ต้องไปปล่อยนกไป 내가 ทำบุญ ผม 탐문해야 ก็ต้องไปทำดีทำบุญเนี่ยแหละ 이렇게 죄가 사해지는 거 เออ 아니야? มันก็ต้องล้างบาปตัวเองทำดีอะไรอย่างนี้ 그건 내 생각이었는데 แต่อันนั้นน่ะมันคือความคิดของผมมาตล 내 อด 모든 죄가 예수님의 등 뒤에 จนมาวัน 넘어갔다. หนึ่งเจอพระคำบอก บาปทั้งสิ้นเนี่ยย้ายไปอยู่ที่หลังพระเยซู 그게 무슨 말이에요? เฮ้ยแปลว่าอะไร 그럼 예수님은 이 세상에 왜 오신 เฮ้ย 거야? แล้วคนชื่อเยซูเขามาทำไมอ่ะบนโลกนี้ 내 죄의 짐을 대신 짊어지러 오신 분인 อ๋อ 거라. เป็นผู้ที่มาช่วยแบกบาปแทนเราเหรอเนี่ย 어? 내 죄를 예수님이 짊어지러 오신 거야? เฮ้ยบาปเราอะนะแล้วพระเยซูมาแบกแทนบาปฉันเหรอ 내 모든 죄가 예수님의 등 뒤에 넘어간 거야? แล้วบาปฉันทั้งหมดอยู่ดีๆไปอยู่หลังพระเยซูเฉยเลยเหรอ 미래 죄도? เฮ้ยแม้กระทั่งบาปที่ยังไม่เกิดขึ้นบาปอนาคตเหรอเนี่ย 그래. เออ 모든 죄야. มันคือบาปทั้งสิ้นเขียนไว้อย่างนั้น 여기 그렇게 기록됐어. พระคัมภีร์เขียนไว้อย่างชัดเจนอย่าง 내 นั้น 모든 죄가 예수님의 등 เขีย 뒤에 นไว้ว่าบาปทั้งหมดคือ 넘어갔대. บาปทั้งสิ้นไปอยู่ที่หลังพระเยซูครับ 깜짝 ผมอ่านแล้ว 놀랐어요. ตกใจ 이게 사실이구나. เฮ้ยนี่คือสัจจะนี่คือความจริงเหรอเนี่ย 그러면 예수님이 십자가에 돌아가실 때 โอ้ตอนที่คนชื่อเยซูเขาตายบนไม้กางเขน 마지막으로 하신 말씀이 있어요. มันมีคำสุดท้ายที่เขาพูดบนไม้กางเขนครับ 다 이루었다. พูดคำว่าสำเร็จแล้ว 이게 무슨 말이에요? เฮ้ยพูดอะไรนะ 네 저주 บอกว่าการแช่งสาปของ 내 เธอ 대신 받아가지고 รับแทนแล้วนะ 죄값을 다 갚았어. แล้วจ่ายค่าความบาปนี้แทนเธอทั้งหมดแล้วนะ 히브리서 9장 12절에서는 แล้วมันจะมีพระคำเขียนไว้ในฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 12ครับ 영원한 속죄를 이루었다. ในนี้เนี่ยเขียนไว้ว่าทรงไถ่บาปชั่วนิรันดร์ครับ 내가 받아야 될 저주. บอกว่าการแช่งสาปที่ผมจะต้องรับ 예수님이 대신 받아가지고 คนชื่อเยซูเนี่ยเขาได้รับแทนฉัน 영원히 갚아놓았다는 거예요. แล้วก็ช่วยไถ่ให้คือล้างคือชำระค่าบาปนั้นให้ทั้งหมดเป็นนิรันดร์ 나는 그 말씀을 보는 ผมตอน 순간 ที่ผมเห็นพระคำตรงนี้ 야 이런 일이 어디가 เฮ้ย 있어? มันมีเรื่องแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ
아, 그 할아버지가 그랬어요. เหมือนคุณตาในหนังเลยครับ 예수님이 태어난 그곳에 와가지고 ตอนที่เขาไปถึงที่ที่พระเยซูเขาเกิด 야, 내 생에 예수님을 보다니 เขาบอก โอ้ ในชีวิตของฉันได้เจอพระเยซู 나같이 행복한 사람이 이 세상에 어디가 있나? จะมีใครในโลกนี้ที่มีความสุขเท่าฉันอีก 그분이 그렇게 행복해하는 거예요. แล้วดูเขามีความสุขมากเลยครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 우리 인간이요. ชีวิตของคนเราทุกคน 가장 행복할 때는요. รู้ไหมครับ ตอนที่เราจะมีความสุขที่สุด 언제예요? คือตอนไหน 내 죄가 예수님께 넘어가서 ตอนที่ความบาปของพวกเราทุกคนย้ายไปอยู่ที่พระเยซู 예수님이 내 대신 저주를 받았구나. อ๋อพระเยซูได้ถูกแช่งสาปแทนบาปของเราเหร 그 อเนี่ย 믿음이 내 마음에 들어왔을 때 เมื่อความเชื่อนี้เข้ามาในใจเรา 그때만큼 ตอนนั้นนะครับ 행복한 때가 없는 거예요. ไม่มีตอนไหนที่มีความสุขเท่านี้อีกแล้ว 야, 그 할아버지가 เฮ้ยคุณตาคนนี้ 그 메시아를 딱 보고 ตอนที่ได้เห็นพระเมสสิยา 그렇게 행복하는 그 모습 แล้วภาพที่เขาแบบรู้สึกมีความสุขมากที่เห็นตอนนั้น 너무 โอ้ 아름답습니다. มันเป็นภาพที่สวยงามมากครับ 여러분의 인생에서요. ชีวิตของทุกท่านก็เช่นกัน 가장 행복할 때는 ช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขที่สุด 여러분 마음 속에 있는 죄가 다 사함을 받을 때 คือช่วงเวลาที่บาปทั้งหมดในใจของคุณเนี่ยได้รับการอภัยและลบล้างทั้งหมดครับ 그러면 내가 지옥에 안 가잖아. เฮ้ยเราไม่ต้องตกนรกแล้วเหรอเนี่ย 아, 내가 천국에 가는구나. เฮ้ยนี่เราไปสวรรค์ได้เหรอเนี่ย 이걸 믿는 믿음이 우리 마음에 ตอน 만들어졌어요. ที่ในใจของคุณมีใจแบบนั้นมีความเชื่อที่เกิดขึ้นแบบนั้น 그때만큼 행복한 것이 이 세상에 없습니다. จะไม่มีครั้งไหนที่มีความสุขเท่านี้อีกแล้ว 그래서 ในชีวิต 제가 ครับ 이렇게 방콕에서 이렇게 촌불이 오면서 ผมจึงเดินทางจากกรุงเทพมาที่ชลบุรีในวันนี้ 그 영화를 다시 보면서 ในระหว่างทางก็นั่งดูหนังเรื่องนั้น 저 할아버지가 너무 행복해하는 그 แล้ว 모습 ก็มองดูภาพที่คุณตาคนนี้เขามีความสุข 너무 아름다운 거예요. โอ้มันดูงดงามเหลือเกิน 야, 그건 별처럼 아름다운 โอ้ 거예요. มันงดงามดั่งดวงดาว 그 별이 막 빛나는 มัน 것처럼 เหมือนดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยั 내 บ 마음에 예수님이 들어오면 เมื่อในใจผมมีพระเยซูเข้ามา 빛이 들어와가지고 มันมีความสว่างเข้ามาครับ 빛이 막 발사를 해가지고 빛나잖아요. แล้วมันเป็นแสงสว่างที่มันส่องมันสวยงามอะครับ 자, 이 예배당을 우리가 거의 2년 동안 지었습니다. เราสร้างอาคารนี้ใช้เวลาสร้างเกือบ2 ปีครับ 오늘 아마 이 예배당이 가장 아름다운 장소가 됐어요. วันนี้สถานที่นี้กลายเป็นที่ที่งดงามที่สุดแล้วครับ 이때를 하나님도 พระเจ้า 기다렸겠구나. ก็คงรอเวลานี้แหละครับ 새로운 사람들이 와서 เวลาที่คนมากมายหลาย ๆ คนที่มาใหม่ๆที่นี่ 예수님이 어떤 분인지를 알게 되고 มีโอกาสได้เห็นได้รู้ว่าอ๋อพระเยซูคือคนแบบนี้ 또 그 예수님을 แล้วมี 믿는다면 โอกาสได้เชื่อในพระเยซู 여러분이 가장 행복한 사람이 และ 된다는 ทุกท่าน 거예요. จะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยครับ 저는 제가 태국에 지금 온지 30년이 되어 갑니다. ผมมาอยู่ที่ไทยได้เกือบ30 ปี 이제 แล้วครับ 2026년 3월 달이 되면 딱 30년이에요. ปีหน้าปี 2026 เดือนมีนาก็ครบ 30 ปีพอดีนะครับ 저는 태국에 왔을 때 ตอนที่ผมมาที่ไทยตอนแรก 아무것도 없었어요. ตอนนั้นไม่มีอะไรเลย 돈도 ครับ 없었고 เงินก็ไม่มีสักบา 아는 ท 사람도 ไม่ 없었고 มีคนรู้จัก 어떻게 살아야 될지도 모르고 ไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ยังไง 아무것도 없이 ไม่มีอะไรเลย 단지 이 복음 เพียงแค่มีข่าวประเสริฐข่าว 내가 ดี 어떻게 죄사함을 받아 ข่าวดีที่อยากบอกกับคนอื่นว่าผมอ่ะได้รับการล้างบาปยังไง 이 사실을 얘기한 거예요. อยากบอกกับทุกคน อยากบอกความจริงกับคนมากมาย 많은 태국 사람들에게 อยากให้คนไทยมากมาย 이 예수님을 설명했어요. มีโอกาสได้รู้ว่าเอ้ยพระเยซูตายเพื่อคุณอย่างนี้นะ 그리고 그 예수님을 소개하니까 그분들이 예수님을 믿게 แล้ว 됐어요. เมื่อได้แนะนำพระเยซูก็มีคนบางคนที่ได้เชื่อ 이 예배당도 진 건 แล้วที่ได้สร้างอาคารนี้ 제가 돈이 있어서 진 것도 ก็ไม่ได้ 아니고요. สร้างเพราะว่ามีเงิน 저는 นะครับ 돈 하나도 ผมเองก็ 없는데 ไม่มีเงินเลย 이곳에 촌부리에 있는 분들이 แต่ว่าสมาชิกที่อยู่ที่ชลบุรี 같이 헌금을 ก็ 해가지고 รวมใจกันร่วมกันถวายเงิน 땅을 사고 แล้วก็ซื้อที่ดินด้วยกัน 이렇게 아름다운 예배당을 지었어요. เราก็สร้างอาคารนี้อย่างสวยงามครับ 이곳은 ที่นี่ 어떤 곳입니까? เป็นที่แบบไหนครับ 이 세상에 가장 죄 속에 고통하는 분들이
와서 복음을 들을 수 있는 곳. เป็นที่ที่คนที่มีความทุกข์ความมืดที่มีความบาปในโลกนี้มาแล้วสว่างแล้วได้ฟังข่าวดี 그러면 가장 행복하다는 แล้ว 거. คนที่มาที่นี่ก็จะมีความสุขที่สุดในโลก 그래서 ครับ 저는 오늘 이 크리스마스 행사에 ผมมางานคริสต์มาสในวันนี้ 여기에 오신 이 모든 분들 และทุกท่านที่มาวันนี้ทุกคนที่นี่ครับ 여러분 마음에 죄가 있습니까? ถ้าทุกท่านในใจยังมีบาปอยู่ 이 죄를 어떻게 사함을 ทุกท่าน 받을까? จะไปล้างบาปนี้จะได้รับการอภัยได้อย่างไรครับ 그걸 고민하시는 분이 있다면 ถ้าท่านไหนที่ยังแบบสงสัยยังกังวลหรือไม่รู้จะทำยังไง 여기에 와서 계속 이런 예수님에 대한 얘기를 들으면 เมื่อตอนที่คุณมาที่นี่ครับเราได้ฟังเรื่องของพระเยซูต่อเนื่อง 여러분 마음에 있는 죄가 다 사라집니다. วันหนึ่งคุณจะได้พบว่าบาปที่อยู่ในใจของคุณทั้งหมดมันหาย 마치 ไป 노아 같은 줄 มัน 알아요. เหมือนอะไรรู้ไหมครับ 어느 날 막 아침에 일어나니까 วันหนึ่งเมื่อคุณตื่นมาตอนเช้า 안개가 막 가득 끼어 있어요. เห็นว่าตอนเช้าวันนั้นเนี่ยมีหมอกเต็มพื้นที่เลย 어떻게 그 안개가 사라집니까? แล้วอยู่ดีๆหมอกนี้มันหายไปได้ยังไงรู้ไหมครับ 조금만 기다리면 รอแป๊บหนึ่ง 태양이 탁 떠오르면 แดดมันเริ่มขึ้นครับ 그 안개가 순식간 다 อยู่ดีๆหมอ 사라져요. กมันจางหายไปในพริบตา 그것처럼 เหมือนอย่างนั้นเลยครับ 내 마음에 아직 예수님이 오시지 않았을 때 ตอนที่ในใจเรายังไม่มีพระเยซูมาส่องอยู่ตรงนี้คือยังไม่เข้ามา 우리 마음은 안개처럼 죄가 가득해요. ใจเรามันจะเหมือนหมอกที่แบบทึบๆมองอะไรไม่เห็นมันเหมือนมีบาปกันแบบทึบๆอยู่ 근데 예수님이 딱 오면 แต่พอพระเยซูมาในชีวิตนะ 안개가 다 사라지는 มันเหมือน 것처럼 หมอกที่แบบอยู่ดีๆมันหายไป 우리 죄가 다 사해져 มันแบบ 가지고 เกลี้ยงแล้วแบบบาปของเราเนี่ยมันหายไปหมดครับ 내가 거룩한 사람이 되는 เฮ้ย 거예요. เราบริสุทธิ์เหรอเนี่ย 아, 내 죄가 하나도 없구나. เฮ้ยบาปของเรามันหมดเลยเหรอ 아, 내가 เนี่ย 오늘 죽으면 เฮ้ยต่อให้เราตายวัน 내가 นี้ 천국에 가는구나. เราไปสวรรค์ได้เหรอเนี่ย 그걸 믿는 것이 예수님을 믿는 ต 거예요. อนที่เราเชื่อแบบนี้ได้นั่นก็คือการเชื่อพระเยซู 오늘 여러분들에게 그런 믿음을 갖기를 바라는 마음으로 ซึ่งผมมีความหวังว่าทุกท่านเองในวันนี้ก็จะได้มีความเชื่อแบบนั้น 우리가 이런 행사를 했습니다. แล้วเราก็มีโอกาสได้จัดงานแบบนี้ครับ 그래서 여러분의 가정에 이런 행복이 가득하기를 바랍니다. หวังว่าในครอบครัวทุกท่านเองทุกท่านจะได้มีความสุขและมีความหวังแบบนั้นนะครับ 여기까지만 ครับ วัน 하겠습니다. นี้ก็ขอให้แมสเสจเพียงเท่านี้ครับ 네, 감사합니다. ขอบคุณครับ